여러분 안녕하십니까? สวัสดีครับ 네, 성막 강의 두 번째 เป็น 시간입니다. ช่วงเวลาที่สองของการบรรยายเรื่องพระพลาครับ 네, 지난주에는 저번 시간에는 성막에 대해서 이렇게 그 뜰에 대해서 또 성막이 하는 역할에 대해서 이야기했었습니다. ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรั้วแล้วก็หน้าที่ของพระพลาครับ 예, 여러분 성막을 성막의 또 문에 대해서도 이야기했는데요. แล้วเราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับประตูของพระพลาใช่ไหมครับ 성막의 문을 열고 제일 먼저 들어가면 거기에는 번제단이 있습니다. หากเราทำการเข้าไปในประตูของพระพลาและสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือแท่นเครื่องเผาบูชาครับ 특히 27장 1절 2절을 읽어보면 ถ้าเราอ่านในพระคำอพยพบทที่27ข้อที่1และข้อที่2 넌 조각모로 장이 5규빗 광이 5규빗의 단을 만들되 네모 반듯하게 하며 고는 3규빗으로 하고 그 네 모퉁이 위에 뿔을 만들되 그 뿔이 그것에 연하게 하고 그 단을 노수로 쌀지며 เจ้าจงทำแท่นบูชาด้วยไม้กฐินเทศให้ยาว5 ศอกกว้าง5 ศอกให้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูง3 ศอกจงทำเชิงงอนติดไว้ทั้ง4 มุมของแท่นให้เป็นชิ้นเดียวกันกับแท่นและจงหุ้มแท่นด้วยทองสำริด 성막 문을 열고 들어가면 제일 먼저 번제단이 있습니다. ในตอนที่คุณเข้าไปในพระพลาเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะเจอคือแท่นเครื่องเผาบูชาครับ 그리고 지나가면 맨 마지막에 있는 것이 바로 그 법궤입니다. แล้วตอนที่คุณเข้าไปแล้วเข้าไปอีกเข้าไปถึงข้างในสุดสิ่งที่คุณจะเจอคือหีบพันธสัญญาครับ 법궤는 지성소에 있는데 ซึ่งหีบพันธสัญญานี้เนี่ยจะอยู่ในอภิสุทธิสถาน 그곳에 이제 하나님이 계신다고 ซึ่ง 하셨습니다. พระเจ้าจะทรงประชวรอยู่ที่นั่น 여러분 성막에 들어가서 하나님 앞으로 나아가기 위해서 가는 길에 가장 처음에 있는 곳이 번제단인데요. หมายความว่าในระหว่างทางจะเข้าไปหาพระเจ้าเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องเจอคือแท่นเครื่องเผาบูชา 여러분 번제단에서 무슨 일을 하냐면 우리의 죄를 씻는 일을 합니다. ซึ่งคุณทำอะไรในแท่นเครื่องเผาบูชาคือทำการล้างบาปของพวกคุณครับ 성경에서 읽은 것처럼 เหมือนกับที่คุณอ่านในพระคัมภีร์เมื่อสักครู่ 번제단은 가로가 5규빗, 세로가 5규빗, 그리고 높이가 3규빗입니다. ในแท่นเผาบูชาเนี่ยจะกว้าง5 ศอกยาว5 ศอกและสูง3 ศอกครับ 그리고 번제단은 그 시티무드로 만들고요, 조각목으로 만들고요. แล้วเครื่องเผาบูชาเนี่ยจะทำมาจากไม้กฐินเทศ 그리고 조각목을 이제 노스로 이게 싸게 됩니다. แล้วก็หุ้มแท่นนั้นด้วยทองสำริดครับ 그리고 번제단 사면 끝에 이제 뿔을 이렇게 만들게 됩니다. แล้วก็ทำเชิงงอนติดไว้ทั้ง4 มุมของแท่นครับ 그리고 그 뿔도 역시 이 노스로 같이 싸게 되는데 และเราก็จะทำการหุ้มทองสำริดรวมไปถึงเชิงงอนด้วย 여러분에게 오늘 번제단에 대해서 또 번제단에서 어떤 일을 하는지에 대해서 좀 이야기해보고 ซึ่งวัน 싶습니다. นี้ผมก็อยากจะมาบรรยายกับพวกท่านว่าแท่นเครื่องเผาบูชานี้มันมีหน้าที่ทำอะไร 먼저 말씀드린 것처럼 하나님 앞에 나아가기 위해서는 เหมือนกับที่อธิบายในตอนต้นคือเพื่อที่จะไปหาพระเจ้าเนี่ย 가장 중요한 것은 우리의 죄를 씻는 것입니다. สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการล้างความบาปของพวกเราครับ 우리의 마음에 죄가 있으면 절대 하나님과 교통할 수 없습니다. หากในจิตใจของเรามีความบาปเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ครับ 성경 이사야 59장 1절 2절을 보면 ถ้าคุณดูในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่59ข้อที่1และข้อที่2 구원치 못하심도 아니요 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니라 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 너희 죄가 그 얼굴을 가리워서 너희를 듣지 않으시게 함이니 ดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้หรือพระกันตึงซึ่งเราทรงได้ยินแต่ว่าบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแตกแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้า 이사야에서는 뭐라고 얘기했냐면 ซึ่งในพระคัมภีร์อิสยาห์บอกว่าอะไรครับ 하나님과 여러분이 너무 거리가 멀어서 하나님 손이 짧아서 여러분 구원치 못하심도 아니라고 얘기했어요. ไม่เชื่อว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าสั้นที่จะช่วยให้เรารอดไม่ได้ครับ 하나님의 귀가 둔해서 여러분이 기도하는 것을 듣지 못하시는 것이 아니라고 얘기했어요. ไม่ใช่ว่าพระกันของพระเจ้าตึงจึงไม่ได้ยินคำอธิษฐานของพวกเราครับ 우리 마음에 있는 죄악이 하나님과 우리 사이를 내었고 แต่ว่ามีความบาปที่มาแบ่งแยกระหว่างเรากับพระเจ้า 우리 마음에 있는 그 죄가 하나님과 하나님 얼굴을 가리어서 우리를 듣지 못하시겠다고 해요. และบาปของเราเนี่ยบังพระพักของพระเจ้าทำให้พระองค์ไม่ได้ยิน 여러분 그래서 하나님 앞에 나아가서 ดังนั้นพวกเราจึงจำเป็นจะต้องออกไปหาพระเจ้า 앞에 하나님 널 도와주세요. แล้วก็ไปบอกว่าพระเจ้าโปรดช่วยข้าพระองค์ด้วย 그러니까 교제하고 แล้วก็ทำการสามัคคีธรรมกับพระองค์ 마음을 내 마음에 받아들이기 위해서 และเพื่อที่จะรับจิตใจของพระเจ้าเข้ามาสู่จิตใจของเรา 가장 첫 번째 있어야 될 것은 죄를 사하는 일이에요. สิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องทำคือล้างบาปครับ
죄를 사하지 않고는 절대 하나님과 교통할 수 없다는 것을 여러분은 아셔야 될 ทุกท่านจำเป็นจะต้องทราบว่าถ้าเราไม่ได้ทำการลบล้างบาปแล้วเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ 때문에 번제단에서 이 성막에서 문을 열고 하나님 앞에 나아갈 때에 ดังนั้นในตอนที่เราเปิดประตูเข้าไปในพระพรของพระเจ้า 제일 먼저 무엇을 했냐 하면 번제단을 통해서 이런 죄를 씻는 일을 해야 되는 สิ่ง 것입니다. แรกที่เราจะต้องทำเลยคือการไปที่แท่นเครื่องเผาบูชาเพื่อล้างบาปของเรา 여러분 성경 레위기 27장에 보면 ถ้าคุณดูในพระคัมภีร์เลวีนิติบทที่ 27 ครับ 27장에 보면 어떻게 이 성막에서 번제단에서 죄를 씻는지에 대해서 설명을 하고 있습니다. ซึ่งในเลวีนิติบทที่ 27 นี้ก็จะบันทึกไว้ว่าเราจะล้างบาปของพวกเราที่แท่นเผาบูชานั้นได้อย่างไร 여러분 우리는 잘못을 하고 죄를 지으면 죄에 대한 값을 내지요. ในตอนที่พวกเราทำความบาปหรือว่าทำความผิดเนี่ยพวกเราจำเป็นจะต้องจ่ายค่าจ้างของความบาปถูกไหมครับ 그것이 간단한 교통법규를 어긴 것이나 그런 것이라면 이제 벌금을 내고 ถ้าสมมุติว่าเราละเมิดของกฎจราจรเนี่ยเราก็อาจจะต้องจ่ายค่าปรับถูกไหมครับ 만약에 내가 잘못해서 사람에게 상해를 입히거나 아니면 도둑질을 하거나 이런 이제 큰 범죄가 되면 이제 감옥에 갑니다. หรือว่าถ้าเราทำเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นอย่างเช่นทำร้ายผู้คนหรือว่าขโมยของเราก็อาจจะต้องไปเรือนจำ 그러면 이제 재판을 받고 판사가 정한 그 값을 치르게 되죠. หมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องถูกพิพากษาแล้วก็ต้องทำตามที่ผู้พิพากษาเนี่ยสั่งคุณ 그래서 우리는 감옥에 있는 사람들을 보고 죄값을 치르고 있다고 얘기하기도 합니다. ดังนั้นเรามักจะพูดกับคนที่อยู่ในเรือนจำว่าออกกำลังใช้โทษของเขา 이 세상은 나라마다 다 죄에 대한 값이 다르게 적용되고 있고요. ในโลกนี้เนี่ยแต่ละประเทศจะมีความบาปที่แตกต่างกัน 어떤 나라에는 굉장히 큰 죄지만 어떤 나라에는 굉장히 작은 죄도 될 수 หมาย 있고 ความว่าจากประเทศหนึ่งอาจจะเป็นบาปที่ใหญ่มากแต่สำหรับอีกประเทศหนึ่งอาจจะเป็นบาปที่เล็กน้อย 다른데 จะมีความแตกต่างกันครับ 이런 성경에서 하나님은 แต่ว่าพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ 죄의 값을 딱 하나로 정하셨어요. ตัดสินว่าบาปคือสิ่งหนึ่งครับ 여러분 로마서 6장 23절을 보면 หากพวกคุณดูในโรมบทที่ 6 ข้อที่ 23 นะครับ 죄의 값은 사망이라고 정해져 จะ 있어요. เขียนไว้ว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย 그래서 여러분 죄를 씻기 위해서 เพื่อที่คุณจะล้างบาป 여러분의 지은 죄에 대한 값을 치르기 위해서는 เพื่อที่คุณจะจ่ายค่าจ้างของความบาปที่ในจิตใจของคุณ 벌금을 내거나 감옥에 가거나 이건 이 세상 방식이고 การที่คุณจะจ่ายค่าปรับหรือว่าจะเข้าเรือนจำเนี่ยมันเป็นสภาพของโลกนี้ 하나님의 방식은 แต่ว่าวิธีการของพระเจ้าคือ 죄의 값을 갚기 위해서 사망이 치러져야 된다고 이야기하고 있습니다. เพื่อที่จะจ่ายค่าจ้างของความบาปนั้นจะต้องมีความตายเกิดขึ้น 그래 여러분 우리가 죄를 지었기 때문에 죄를 지은 대가로 죽을 수 없어서 เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนทำบาปทำให้เราไม่สามารถจ่ายค่าจ้างของตัวเองได้ 그걸 아시기 때문에 인간에게 죄물을 เพราะว่า 이야기하십니다. พระเจ้าทรงทราบถึงสิ่งนี้พระเจ้าก็เลยมอบสิ่งที่เรียกว่าเครื่องบูชา 바로 희생이죠. นั่นคือผู้ที่เสียสละ 우리를 대신해서 죽는 제물. หมายความว่าจะเป็นเครื่องบูชาที่เสียสละแทนพวกเรา 그래서 여러분 레위기 27장 레위기 4장 27절을 보면 ถ้าพวกคุณดูในเลวีนิติบทที่ 4 ข้อที่ 27 평민의 하나가 금령 중 하나라도 여호와의 금령 부지 중에 범하여 허물이 있다가 ถ้าประชาชนสามัญคนหนึ่งคนใดกระทำความผิดโดยไม่ได้เจตนาคือกระทำสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงประชามิให้กระท 자 죄를 지었습니다. ำสมมุติว่าเขาทำบาปครับ 그리고 28절 그 범한 죄에 깨우침을 받거든 แล้วในข้อที่ 28 บอกว่าถ้าเขาแจ้งให้ทราบถึงความผิดซึ่งเขาได้กระทำแล้ว 자 자기가 죄를 지은 걸 깨달았을 때 ก็คือในตอนที่เขาเข้าใจในความผิดบาปของตัวเอง 자 그는 흠없는 암염소를 끌고 와서 그 범한 죄를 인하여 그것을 예물로 삼아 이렇게 되어 있습니다. ให้เขานำแพะเมียตัวหนึ่งซึ่งไม่มีตำหนิมาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปที่เขาได้กระทำไปนั้น 자 여러분 지금은 이렇게 제사를 드리지 않는데요. ซึ่งในปัจจุบันเราไม่ได้มีการถวายบูชาแบบนี้อีก 옛날에 성막이 있었던 그 시절에 แต่ในสมัยก่อนในสมัยที่มีพระพลา 죄를 지으면 이렇게 죄를 씻는 거예요. ในตอนที่เราทำบาปเราจำเป็นจะต้องล้างบาปกันแบบนี้ครับ 죄를 지었고 สมมติว่าคนคนหนึ่งเขาได้ทำบาป 자기가 죄를 지은 것에 대해서 깨달음을 죄를 지은 것을 발견하게 되면 แล้วได้ค้นพบและเข้าใจในความผิดบาปของตัวเอง 죄의 삭은 사망이기 때문에 เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย
희생을 데리고 오는데 흠없는 암염소를 데리고 ดังนั้น 오는데 มันจะต้องมีสัตว์ที่จะมาเสียสละแทนพวกเราคือเป็นเครื่องบูชาที่เป็นแพะตัวเมีย 여러분 이 이야기를 들으시면서 여러분 머리로 상상하셔도 좋을 것 ในตอนที่ 같아요. คุณฟังการบรรยายของผมเนี่ยอยากให้คุณลองจินตนาการในหัวของคุณครับ 내가 죄를 지었어요. สมมุติว่าผมเนี่ยทำคำบาป 내가 하나님 법을 또 어겼구나. อ๋อฉันทำผิดกฎของพระเจ้าอีกแล้ว 내가 좀 그때 좀 생각을 깊이 하고 참았어야 되는데 ว่าตอนนั้นฉันควรจะอดทนแล้วก็คิดลึกๆกว่านี้ 내가 막 그 내 마음의 화를 못 이기고 내가 죄를 지었구나. ฉันไม่สามารถสู้กับความโกรธในจิตใจของฉันได้และสุดท้ายก็ทำบาป 죄를 가지면 하나님과 교통이 될 수 없지. ถ้าฉันมีความบาปนี้ฉันจะไม่สามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้นี่ 여러분 그래서 마음에 그걸 깨달으면 ถ้าสมมติว่าเข้าใจสิ่งนี้ในจิตใจ 자기가 양을 키우고 있든지 아니면 양을 사든지 해서 성경은 흠없는 암염소를 이제 끌고 성막으로 가는 เขาก็ 거예요. จะต้องไปซื้อแกะมาหรือว่าเอาแกะที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยมาเพราะในพระคัมภีร์บอกว่าให้พาแมะตัวเมียตัวหนึ่งที่ไม่มีตำหนิมา 묶어서 흠이 있는지 없는지 잘 살펴서 산 다음에 คือก่อนที่จะซื้อเนี่ยเราจำเป็นต้องดูก่อนว่ามันมีตำหนิไหม 이제 목에다 줄을 묶어서 이제 성막을 향해 걸어가요. แล้วก็เอาเชือกเนี่ยก็คือมัดที่คอของมันแล้วก็ลากจูงมันมาที่พระพลา 도착했을 때 เมื่อตอนที่มาถึงที่พระพลา 문을 열고 이제 제일 먼저 들어가면 방금 우리가 얘기한 이 번제단이 ก็ 나옵니다. คือถ้าคุณเปิดประตูพระพลาเข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะเจอคือแท่นเครื่องเผาบูชา 그 앞에 제사장이 서 있고 และที่นั่นเนี่ยจะมีปุโรหิตเนี่ยยืนอยู่ 그 옆에 번제단이 있어요. และจะมีแท่นเครื่องเผาบูชาอยู่ที่นั่น 제사장님 제가 이렇게 죄를 อ๋อ 범했습니다. ท่านปุโรหิตผมเนี่ยได้ทำบาปแบบนี้ 하나님 앞에 죄를 씻기 위해서 이 양을 이 암염소를 가지고 왔습니다. ผมก็เลยพาแพะตัวเมียตัวนี้มาเพื่อที่จะมาถวายกับพระเจ้าครับ 자 그러면 성경에 이제 그다음 29절에 뭐라고 돼 있냐 하면 แล้วหลังจากนั้นก็คือข้อถัดมาในข้อที่ 29 นะครับ 죄를 지었고 ในตอนที่คุณได้ทำบาป 발견하고 แล้วคุณค้นพบว่าคุณทำบาป 으로 이 암염소를 가지고 왔어요. แล้วก็พาแพะตัวเนี้ยมาที่พระพลา 여러분 머리에는 그 성막 안에 그 번제단과 제사장과 암염소를 가져온 사람 이렇게를 상상해 보시면 คืออยากให้คุณลองจินตนาการภาพนะครับว่าเข้าไปในพระพลาแล้วจะมีแท่นเครื่องเผาบูชา มีปุโรหิตแล้วก็มีคนบาปแล้วก็มีแพะ 그래서 이제 이 제사장이 ซึ่งปุโรหิตคนนี้ 이제 그 죄를 지은 사람에게 그 암염소에게 안수를 하게 하죠. จะให้คนที่ทำบาปเนี่ยวางมือลงบนหัวแพะครับ 자 29절 속죄제 희생의 머리에 안수하고 그 희생을 번제소에서 잡을 것이요. ในข้อที่ 29 นะครับและเขาจะวางมือบนหัวของเครื่องบูชาไถ่บาปและฆ่าเครื่องบูชาไถ่บาปนั้น 자 그래서 이 사람이 이제 자기가 죄를 지었는데 คือเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำบาป 자 여기 테레 목사님이 양이라고 했을 때 สมมติว่าอาจารย์เทลลี่เป็นแพะ 양을 데리고 제사장에게 왔을 เราก็จะต้องพาแพะตัวนี้เนี่ยไปหาปุโรหิตครับ 제사장 앞에서 내가 양의 머리에다 안수를 하게 돼요. แล้วผมก็ต้องทำการวางมือลงบนหัวของแพะ 여러분 이 양을 죽여야 되는데 왜 안수를 합니까? พวกเราเนี่ยทำเป็นจะต้องฆ่าแพะตัวนี้แล้วทำไมเราต้องวางมือครับ 보면 답이 있는데요. เพราะว่าถ้าดูในพระคัมภีร์จะมีคำตอบครับ 여러분 성경을 같이 찾아보시면 좋을 것 ซึ่ง 같습니다. คำตอบนี้เนี่ยเราอยากจะมาเปิดพระคำร่วมกันดีกว่าครับ 레위기 16장 21절 เลวีนิติบทที่ 16 ข้อที่ 21 ครับ 두 손으로 산 염소의 머리에 안수하여 이스라엘 자손의 모든 불의와 그 범한 모든 죄를 고하고 그 죄를 염소의 머리에 두어 미리 정한 사람에게 맡겨 광야로 보낼지. และอาโรนจะเอามือทั้งสองวางบนหัวแพะที่มีชีวิตนั้น และกล่าวคำสารภาพบรรดาบาปของคนอิสราเอลและการทรยศทั้งหมด และบาปทั้งสิ้นให้ตกลงบนหัวแพะนั้น และให้คนที่เตรียมมือไว้พร้อมแล้วนำแพะไปปล่อยที่เขาถิ่นทุรกันดาร 자 여러분 이 아론은 어떻게 했냐하면 ซึ่งอาโรนเขาทำยังไงครับ 대제사장으로 อาโรนเนี่ยเป็นมหาปุโรหิต 사람들의 죄를 씻을 때 แล้วในตอนที่ล้างบาปของผู้คนเนี่ย 여러분 아론이 그 제물의 머리에 안수를 하면서 ในตอนที่อาโรนวางมือลงบนเครื่องบูชา 레위기 16장에 있는 말씀처럼 이 죄를 이 제물의 머리에 두는 일을 합니다. หมายความว่าเป็นการทำหน้าที่ที่เอาบาปของตัวเองเนี่ยไปมอบให้กับแพะ 여러분 쉽게 생각하면 ให้พวกคุณคิดง่ายๆก็คือว่า 죄의 삭은 사망인데 ค่าจ้างของความบาปคือความตาย 죄를 위해서 내가 죽어야 되는 จ 거예요. ริงๆ เราจำเป็นจะต้องตายเพื่อความบาปของตัวเอง 근데 내가 죽을 수 없기 때문에 แต่เพราะว่าเราเนี่ยจะตายไม่ได้ 내가 암 염소를 데리러 왔는데 เราก็เลยพาแพะตัวเมียมาตัวหนึ่ง
그러면 이 암 염소를 그냥 죽이는 것이 아니라 ถ้าอย่างนั้นเราไม่ใช่ว่าจะฆ่าแพะตัวเมียเฉย 를 암 염소에게 넘기는 일을 해야 되는 ๆแต่เราก็จะต้องทำการเอาบาปของเรามอบให้กับแพะนั่นเอง 그래야지 암 염소가 죽어도 의미가 있는 거지. ตอนนั้นแพะตัวเมียตัวนี้ตายถึงจะมีความหมาย 쟤는 내가 가지고 있는데 암 염소만 죽이면 아무 의미가 없는 ถ้า 거야. สมมติว่าบาปยังอยู่กับผม แต่ผมไปฆ่าแพะตัวเมียเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ 그래서 여러분 안수라는 것을 통해서 ดังนั้นเราจะทำการวางมือ 안수하면서 내 죄를 암 염소에게 넘기게 ใน 되고 ตอนที่เราทำการวางมือบาปของเราจะถูกส่งไปที่แพะตัวเมีย 죄는 나에게 더 이상 있는 것이 아니라 암 염소에게로 가는 것이. บาปนี้ก็จะไม่ได้อยู่กับเรา แต่ว่าจะไปอยู่กับแพะตัวเมีย 자, 그래서 성경을 계속 แล้ว 읽어보면 ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องนะครับ 제사장은 ท่านปุโรหิตเนี่ย 희생을 번제소에서 잡을 것이. ก็จะไปจับแพะตัวนั้นบนแท่นเผาบูชา 그리고 30절. ดูในข้อที่ 30 นะครับ 자, 이제 제사장이 그 이제 죄를 받았기 때문에 เพราะว่าในวันนี้เนี่ยปุโรหิตเนี่ยรับความบาปแล้ว 그 번제소 앞에서 암 염소를 죽이게 되는. เขาก็เลยจะฆ่าเครื่องเผาบูชาไถ่บาปนั้นในที่ที่เขาถวายเครื่องเผาบูชา 죽여서 피를 받아. และตอนที่ฆ่าเสร็จปุ๊บก็รับเลือดของแพะมา 자, 30절. ในข้อที่ 30 นะครับ 제사장은 손가락 그 피를 찍어 번제단 뿔에 바르고 그 피 전부를 담 밑에 쏟고 ปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดแพะนั้นไปเจิมที่เชิงงอนของแท่นเครื่องเผาบูชาและเทเลือดส่วนที่เหลือลงที่ฐานของแท่นนั้น 여러분 기억나십니까? พวกคุณจำกันได้ไหมครับ 내가 죄를 지었습니다. สมมุติว่าผมทำบาปนะครับ 그래서 죄를 씻고 แล้ 싶습니다. วผมอยากจะล้างบาปของผม 죄를 씻기 위해서 값을 치러야 되는데 และเพื่อที่จะล้างบาปของผมเนี่ยจำเป็นต้องจ่ายค่าจ้างของมัน 그것은 죽음이기 때문에 แต่ค่าจ้างของมันเนี่ยเป็นความตาย 내가 나를 위해서 대신 죽어줄 암 염소를 흠없는 암 염소를 데리고 เราก็เลยจำเป็นจะต้องพาลูกแพะมาตัวเมียที่จะสามารถมาตายแทนพวกเราได้ 제사장에게 갔지요. แล้วก็เลยไปหาปุโรหิต 그리고 안수를 하면서 내 죄를 넘기게 되지요. แล้วทำการวางมือเพื่อที่จะย้ายบาปของเราไปสู่แพะ 그리고 이제 암 염소를 죽이게 됩니다. แล้วก็เราก็ต้องฆ่าแพะตัวเมียตัวนี้ครับ 그 암 염소 피를 받아서 แล้วก็รับเลือดของแพะตัวเมียนี้มา 30절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 30 손가락으로 피를 찍어 번제단 뿔에 ปุ 바르고 โรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดแพะนั้นไปเจิมที่เชิงเงินของแท่นเครื่องเผาบู 그 ชา 다음에 나머지는 담 밑에 쏟으라고 얘기. และเทเลือดส่วนที่เหลือลงที่ฐานของแท่นนั้น 여러분 사진을 보면 ถ้าคุณดูในภาพนะครับ 그럼 끝에 이제 번제단 뿔이 이렇게 있는데 ในส่วนทั้งมุมเนี่ยมันจะมีเชิงงอนใช่ไหมครับ 뿔에 피를 바르는 이유가 แล้ว 있어요. มันมีเหตุผลคำที่เราจำเป็นจะต้องทาเลือดที่เชิงงอน 여러분 성경 예레미야 17장 1절에 보면 ถ้าคุณดูในพระคัมภีร์เยเรมีบทที่ 17 ข้อที่ 이렇게 기록돼 1 จะ 있어요. มีบันทึกไว้แบบนี้ครับ 유다의 죄는 금강석 끝 철필로 기록되되 그들의 마음판과 그들의 담뿔에 새겨졌고 บาปของยูดาห์นั้นบันทึกไว้ด้วยปากกาเหล็กด้วยปลายเพชรจารึกไว้บนแผ่นแห่งจิตใจของเขาและบนเชิงงอนที่แท่นบูชาของเขาทั้งหลาย 자, 여러분 유다는 이스라엘 백성을 이야기하죠. ยูดาห์ในที่นี้เนี่ยเปรียบถึงคนอิสราเอลครับ 근데 여러분 제가 여기 뭐라 그러냐면 담뿔에 기록되었다. ในที่นี้ก็บอกว่าบาปเนี่ยจะถูกบันทึกลงไปในเชิงงอนที่แท่นบูชาของเขาทั้งหลาย 금강석 끝 철필로 기록되었는데 และจะถูกจารึกด้วยปากกาเหล็กด้วยปลายเพชร 번제단 뿔에 죄들이 기록되어 있는 หมาย 거예요. ความว่าความบาปของพวกเรานั้นจะถูกจารึกอยู่ที่เชิงงอนบนแท่นบูชา 간음, 살인, ไม่ว่าจะเป็นล่วงประเวณีหรือว่าฆ่าคน 거짓말, 도둑질, 미움 โกหกขโมยกระชัง 모든 죄가 담뿔에 기록되어 있는 บาปของเราทั้งหมดจะถูกจารึกลงไปในเชิงงอนครับ 여러분, 담뿔을 보면 แล้วถ้าเรามองไปที่เชิงงอน 이제 거기 죄가 있죠. ที่นั่นมีความบาปของเราบันทึกอยู่ 거기다가 이제 제사장이 피를 바르는 거예요. และปุโรหิตก็จะทำการทาเลือดที่นั่น 여러분 내가 담뿔을 봤을 때 ถ้าอย่างนั้นในตอนที่เรามองที่เชิงงอน 무엇이 이제 보이겠어? คุณจะมองเห็นอะไรครับ 물론 이거는 그 금강석급 철필로 기록되어 있어서 이제 이게 새겨져 있기 때문에 เพราะว่าบาปนี้เนี่ยมันถูกจารึกด้วยปากกาเหล็กปลายเพชร 그래서 이제 여기가 이렇게 칼브돼 있죠. 새겨져 있죠. คือมันเป็นการจารึกถูกไหมครับ 피를 바른다 그것이 안 보이진 않겠지만 ถ้าสมมติว่าคุณเอาเลือดทาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่ามองไม่เห็น 여러분 그것도 보이지만 또한 뭐가 보이냐 거기 위에 발려져 있는 피가 보이는 거예요. คือคุณมองเห็นที่จารึกด้วย แต่ว่าคุณจะเห็นเลือดที่มันทาด้วยเช่นเดียวกัน 여러분 혹시 ทุกท่านเนี่ย 코스코에서 쇼핑해 보신 적 있어요? มีใครเคยซื้อของที่คอสโคไหมครับ 저는 개인적으로 코스코를 굉장히 좋아해요. อย่างส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบคอสโคมากๆครับ 저는 제가 옛날에 미국에 공부하러 왔었는데 อย่างสมัยก่อนเนี่ยที่ผมเคยมาเรียนต่อที่อเมริกา 차가 없어서 이제 내 마음대로 다닐 수 ตอน 없었어요. นั้นเนี่ยผมไม่ได้มีรถยนต์เป็นของตัวเองผมก็เลยไม่สามารถไปไหนตามใจชอบได้
이제 코스코에 물건을 사러 가면 물건을 많이 사기 때문에 이제 저를 데리고 แล้ว 갔어요. เวลาโบสถ์เราเนี่ยกำลังจะไปซื้อของที่คอสโคเขาจะไปซื้อกันเยอะมากๆเขาก็เลยจะพาผมไปด้วย 그래서 이제 코스코 가면 저는 되게 좋았어요. แล้วถ้าเวลาไปคอสโคเนี่ยผมจะชอบมากๆครับ 맨날 학교 집만 가다가 이렇게 밖으로 나간다는 것 때문에 เพ 좋았고 ราะว่าผมรู้สึกดีใจที่ปกติเนี่ยจะไปแค่โรงเรียนกับบ้านโรงเรียนกับบ้านแต่วันนี้ไปคอสโค 물건들도 많고 가격도 싸고 เพราะว่ามีของที่ดีก็เยอะแล้วก็มีราคาก็ถูกด้วย 특히 거기 피자도 싸고 맛있고 โดยเฉพาะพิซซ่าที่นั่นเนี่ยมันจะถูกแล้วก็อร่อยมาก 지금도 되게 싸죠. อย่างทุกวันนี้มันก็ยังถูกอยู่ดี 제가 이번에 코로나 있기 전에 한번 갔었는데 ก่อนที่จะมีโควิดในครั้งนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปครับ 핫도그 이렇게 긴 핫도그 เป็นฮอทดอกที่ยาวมาก 음료수와 함께 1불 50밖에 안 ๆ แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มให้ด้วยทั้งหมดแค่45 บาท 그래서 이제 그 코스코를 저는 코스코를 가면 마치 이렇게 고향에 온 느낌이랄까 그런 어떤 따뜻함을 느낄 때가 있어요. คือเวลาผมไปที่คอสโคเนี่ยมันจะมีความอบอุ่นเหมือนผมกลับไปที่บ้านเกิดอะไรประมาณนี้ครับ 여러분들은 뭐 좋아하는지 모르지만 아마 쇼핑을 해보셨는지 모르겠는데 ซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกท่านจะชอบกันหรือเปล่าหรือว่าเคยไปช็อปที่นั่นหรือเปล่า 코스코 쇼핑을 끝나면 แต่หลังจากที่คุณไปช้อปปิ้งที่นั่นเนี่ย 카트를 몰고 나가죠. คุณก็จะเข็นรถเข็นแล้วก็ออกมา 근데 거기에 검사하는 사람이 แต่ที่นั่นเนี่ยมันจะมีคนตรวจครับ 맞죠? ถูกไหมครับ 그럼 이제 그 사람에게 카트만 가지고 나가면 안 돼요. คุณจะเอาแค่รถเนี่ยไปไม่ได้ 카트와 함께 뭘 보여줘야 되냐면 영수증을 보여요. คุณเนี่ยจะต้องเข็นรถเข็นไปด้วยแล้วก็ต้องให้เขาเห็นอะไรครับเห็นใบเสร็จด้วย 그래서 그 사람이 영수증을 보고 확인을 한 다음에 영수 체크를 해줘야 나가는 แล้ว 거예요. เขาเนี่ยจะต้องตรวจสอบก่อนครับว่าอ๋อมีอะไรบ้างต้องตรวจสอบใบเสร็จแล้วก็เช็คก่อนแล้วก็ถึงจะปล่อยให้ไปได้ 만 가지고 나가면 เพ 도둑질이죠. ราะว่าถ้าสมมติว่าคุณเอาแต่ของออกไปเนี่ยมันเป็นการขโมยครับ 근데 돈을 냈는데 แต่ถ้าสมมติคุณจ่ายเงินแล้ว 돈을 냈다는 증거가 바로 영수증인 거예요. มันจะต้องมีหลักฐานว่าคุณชำระเงินแล้วนั่นคือใบเสร็จครับ 그것과 영수증을 같이 나가면 아무런 죄가 아니에요. ถ้าสมมติว่าคุณเอาสินค้าออกไปพร้อมกับใบเสร็จเนี่ยก็จะไม่ผิดครับ 영수증 없이 물건만 가져가면 문제가 돼요. แต่ถ้าคุณจะเอาออกไปแต่ของแต่คุณไม่มีใบเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นความผิด 여러분 이 피는 마치 뭐와 같으냐면 So then เลือด what นี้ does หมาย this ถึงอะไรรู้ blood ไหมครับ kind of equalize? 영수증과 같은 거예요. หมายถึงใบเสร็จครับ 아니 무슨 피가 영수증이에요? อะไรเลือดจะเป็นใบเสร็จได้ยังไง 이 피는 우리 생명에 대한 영수증이에요. เลือดนี้คือใบเสร็จของชีวิตของเราครับ 여러분 레위기 17장 11절에 보면 ถ้าคุณดูในเลวีนิติบทที่17ข้อที่11 육체 생명이 피에 있으므로 내가 이 피를 너에게 주어 단에 뿌려 너의 생명을 위하여 속하게 하였나니 생명의 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. เพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือดเราให้เลือดแก่เจ้าเพื่อใช้บนแท่นเพื่อจะทำการลบมลทินบาปแห่งวิญญาณจิตของเจ้าเพราะว่าโลหิตเป็นสิ่งที่ทำการลบมลทินบาปด้วยชีวิตเป็นเหตุ 여러분 우리의 생명은 피에 있기 때문에 เพราะว่าชีวิตของเราอยู่ที่เลือดครับ 여러분 그래서 사람이 피가 다 빠지면 죽지요. ดังนั้นเวลาคนเราเนี่ยเลื่อนหมดตัวเราก็จะตายถูกไหมครับ 아무리 발달해도 피를 하나 만들어낼 순 ต่อ 없죠. ให้วิทยาศาสตร์เราจะมีการเจริญก้าวหน้าขนาดไหนเราก็ไม่สามารถทำเลือดขึ้นมาได้ครับ 피를 보면 피가 흘려진 걸 보면 아 이 생명이 죽었다는 걸 알 수 있죠. ถ้าเรามองไปที่เลือดแล้วเราเห็นเลือดเราก็จะรู้ได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ตาย 예, 그래서 여러분 이 피는 어떤 생명이 죽은 것에 대한 영수증이라고 얘기할 수 있는 And so 거예요. that is why you เราก็เลยสามารถพูดได้ว่าเลือดเป็นใบเสร็จของชีวิตหนึ่งว่าเขาตายไปแล้ว 피를 밀고 나갈 때 สมมติในตอนที่คุณจะเข็นรถออกจากคอสโค 카트만 가져나가면 문제가 생기고 ถ้าคุณจะเอาออกไปแค่รถเข็นเนี่ยมันจะเป็นปัญหา 돈은 내 영수증을 보여주면 아무 문제가 없는 것. แต่ถ้าคุณให้พวกเขาเห็นในใบเสร็จที่คุณชำระเงินแล้วเนี่ยจะไม่เป็นปัญหาครับ 뿔에 죄가 기록이 돼 있는데 ที่เชิงงอนของเราจะมีการจารึกความบาปของเราไว้ 이 단뿔에 죄만 기록되면 문제가 되지만 ถ้าสมมติว่ามันมีแค่บาปของเราจารึกไว้บนเชิงงอนเนี่ยจะเป็นปัญหา 피를 발라주는 거예요. แต่เราทำการทาเลือดที่นั่น 그러면 사람 이 피를 봐라. ถ้างั้นผู้คนก็จะเห็นที่เลือดแล้วก็บอกว่าดูที่เลือดสิ 그것은 이 죄들을 위해서 생명이 죽은 것이다. หมายความว่ามีชีวิตหนึ่งที่ได้ตายเพื่อความบาปเหล่านี้แล้ว 눈에 죄는 보이지만 여전히 ถึงแม้เรายังจะมองเห็นบาปด้วยตาของเราอยู่ 피를 봤을 แต่ในตอนที่เรามองที่เลือด 때는 이미 생명의 피가 흘려진 곳이기 때문에 เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีเลือดที่เป็นชีวิตเนี่ยได้หลั่งไหลไปแล้ว 죄에 대한 값이 치러졌구나 이렇게 사람들이 이해하게 되는. และทำให้ผู้คนเข้าใจว่าอ๋อค่าจ้างของความบาปได้ถูกจ่ายไปแล้ว 여러분 성경에 보면 6월절이 있죠. ถ้าพวกคุณดูในพระคัมภีร์จะมีวันปัสกาถูกไหมครับ 여러분 이스라엘 백성이 애굽에서 나올 ใน 때 ตอนที่คนอิสราเอลจะออกมาจากอียิปต์ 하나님이 10가지 재앙을 내리셨는데 พระเจ้าได้ให้ภัยพิบัติ10อย่างกับพวกเขา 마지막에 내린 재앙은 ซึ่งภัยพิบัติสุดท้ายที่พระเจ้ามอบให้กับเขา 그 나라에 있는 모든 장자를 죽이는 거. คือการฆ่าบุตรหัวปีทั้งหมดที่อยู่ในประเทศนั้นนั่นเองครับ
여러분 그런데 แต่ว่า 뭐라 그러셨냐 하면 ตอนนั้นพระเจ้าบอกว่าอะไรครับ 너는 어린 양을 죽여서 ให้เธอเนี่ยฆ่าแกะ 피를 แล้วก็เอาเลือดนั้น 그 집에 들어가는 문에 임방과 설주에 바르라고 ให้ 얘기해요. ไปทาที่ขอบประตูบ้านของเธอ 여러분 ทุกท่านครับ 천사가 그날 밤에 거기에 처음 난 것들 죽이러 가요. ทูตสวรรค์เนี่ยจะลงมาเพื่อที่จะฆ่าบุตรหัวปีที่นั่นทั้งหมด 그런데 하나님은 이스라엘 백성에 뭐라 그러셨냐 하면 แต่พระเจ้าบอกกับคนอิสราเอลว่าอย่างไรรู้ไหมครับ 양을 잡아서 피를 바르라고 ว่า 얘기해요. ให้จับแกะแล้วก็เอาเลือดนั้นเนี่ยทาที่ขอบประตู 들어가려고 하는데 แล้วทูตสวรรค์กำลังจะเข้าไป 여러분 문에 피가 발려져 있어요. แต่ถ้ามีเลือดทาอยู่ที่ขอบประตู 이거 피 봐라. ดูเลือดสิ 여기 피가 있는 거 보니까 เนี่ยพอดูแล้วมีเลือด 이미 여기 생명이 죽었구나. หมายความว่ามีชีวิตหนึ่งได้ตายไปแล้ว 여긴 들어갈 필요가 없겠지. หมายความว่าที่นี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าไปแล้ว 여러분 그래서 천사가 그 집을 แล้วทูตสวรรค์ 넘어간다. ก็เลยจะผ่านพ้นบ้านนั้นไปนั่นเองครับ 바로 예수님을 นั่นกำลัง 의미하고 เปรียบถึงพระเยซู 어린 양을 의미하는 แล้ว 것입니다. นี่มันเปรียบถึงลูกแกะครับ 여러분 피가 발려져 있으면 ถ้าสมมติว่ามีเลือดได้ทาอยู่ 넘어가는 หมายความ 거예요. ว่าการพิพากษาจะผ่านพ้นไป 심판이 넘어가냐면 이미 거기에 생명이 심판을 받았기 때문에 ทำไมการพิพากษาถึงผ่านพ้นไป เพราะว่ามีชีวิตหนึ่งได้ตายไปแล้วที่นั่น 생명이 심판을 받은 것에 대한 증거가 바로 피이기 때문에 เพราะว่าหลักฐานที่ว่าชีวิตหนึ่งได้ตายไปแล้วนั่นคือเลือด 이해 가시게 되기를 ผ 바랍니다. มหวังว่าทุกท่านกำลังจะเข้าใจนะครับ 그래서 여러분 이 번제단 뿔에다가 피를 바르게 되고 หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องทาเลือดที่เชิงงอน 사람들이 거기는 죄를 보지만 แล้วผู้คนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเห็นบาปที่อยู่ตรงนั้น 그 죄 위에 발리는 피를 보면서 아 내 죄를 위해서 생명이 죽었구나 피가 흘려졌구나 แต่ว่าในตอนที่คุณเห็นเลือดแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าอ๋อมีคนจ่ายค่าจ้างของความบาปของเราไปหมดแล้ว 에서 자유함과 담대함을 얻게 되는 거예요. ตอนนั้นในจิตใจของคุณก็จะเป็นอิสระแล้วก็ได้รับกำลังความกล้าหาญครับ 그리고 이제 제사장은 나머지 피는 바닥에 뿌리고 แล้วปุโรหิตก็จะนำเลือดส่วนที่เหลือนั้นเทลงที่พื้น 그리고 그 희생의 기름을 취해서 และก็นำไขมันของมันมา 단 위에 불사르면 그 사람의 죄가 씻어진다고 31절에서 หมาย 기록합니다. ความว่าถ้าเราทำการเผาไขมันของมันเนี่ยบาปของเราก็จะถูกล้างไปทั้งหมดนั่นเองครับ 화목제 희생의 기름을 취한 것 같이 취하여 다니엘 불살라 여호와께 향기롭게 할지니 제사장이 그를 위해 속죄한즉 그가 사함을 และเขาจะเอาไขมันออกเสียให้หมดจากอย่างที่เขาเอาออกเสียจากเครื่องสันติบูชาและปุโรหิตจะเผาไขมันนั้นบนแท่นเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแก่พระเจ้า และปุโรหิตจะทำการลบมลทินบาปของเขาและเขาจะได้รับการอภัย 이 사람들의 죄를 씻는 คือ 거예요. ทำการล้างบาปของพวกเขาแบบนี้ครับ 그래서 어떤 사람이 죄를 지었을 และตอนที่คนคนหนึ่งได้กระทำบาป 때 마음에 죄로 말미암아 담이 ตอนนั้น 생기면 เกิดกำแพงระหว่างเขากับพระเจ้าคือความบาป 여러분 그가 제일 먼저 성막에 들어가면 번제단을 만나고 ในตอนที่เขาเข้าไปในพระพราสิ่งแรกที่เขาจะเจอคือแท่นเครื่องเผาบูชา 번제단에서 내 죄를 씻는 거예요. แล้วก็ทำการล้างบาปของพวกเราที่แท่นเครื่องเผาบูชา 여러분 이것은 성경에서 이야기하기를 ทุกท่านคำในพระคัมภีร์จะมีบันทึกไว้ว่า 제사나 성막은 การถวายบูชาหรือพระพลานี้เนี่ย 예수님을 나타내기 위한 그림자라고 เป็น 얘기해요. เงาที่กำลังสื่อถึงพระเยซู 예수님이 이 땅에 오시는데 ว่าพระเยซูเนี่ยกำลังจะเสด็จมาบนโลก 여러분 นี้ 예수님을 나타내는 그림자예요. แต่มันเป็นเงาที่สื่อถึงพระเยซูครับ 만약에 성막을 알고 성막 안에 담긴 예수님을 모른다면 ดังนั้นแม้ว่าคุณจะรู้จักพระพลาแต่คุณไม่รู้จักพระเยซูที่ซ่อนอยู่ในพระพลา 있는 것이고 여러분 성막을 모르는 거예요. มันเท่ากับว่าคุณไม่มีความหมายและคุณก็คือไม่รู้จักพระพลา 그럼 이것이 예수님과 무슨 상관이 있을까? แล้วสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับพระเยซูล่ะครับ 여러분 제가 시간이 많이 없기 때문에 좀 빨리빨리 간단하게 설명하면 เพราะผมเนี่ยมีเวลาไม่มากผมก็เลยจะอธิบายให้มันสั้นๆ แล้วก็กระชับนะครับ 여러분이 아시는 것처럼 เหมือนกับที่ทุกท่านทราบครับ 예수님은 이 땅에 오실 때 하나님의 어린 양으로 오셨어요. ในตอนที่พระเยซูเสด็จมาบนโลกนี้พระเยซูเสด็จมาเป็นแกะของพระเจ้าครับ 예수님을 어린 양으로 비교한 줄 아세요? รู้ไหมครับทำไมต้องเปรียบว่าพระเยซูเป็นแกะของพระเจ้า 왜냐하면 그 예수님에게 어린 양이라고 했을 때 그 어린 양은 เพราะว่าในตอนที่เรียกว่าพระเยซูเป็นลูกแกะเนี่ยลูกแกะนั้นหมายถึง 인간의 죄를 지고 피를 흘리는 그 양을 이야기하는 거예요. กำลังพูดถึงแกะที่ได้แบกรับความผิดบาปของมนุษย์แล้วก็ต้องหลั่งเลือด 예수님이 이 땅에 ใน 오셨는데 ตอนที่พระเยซูเสด็จมาบนโลกนี้ 예수님은 하나님의 어린 양으로 와야 พระเยซูต้องมาในฐานะของลูกแกะของพระเจ้า 그런데 여러분 어린 양이라면 แต่ถ้าเป็นลูกแกะของพระเจ้า 아까 이 사람이 어린 양 아니면 어린 염소를 흠없는 암염소를 끌고 이제 번제단 앞에 가죠. เพราะว่าคนคนหนึ่งจะต้องพาลูกแกะตัวนี้ไปที่พระพลาคือไปที่แท่นเครื่องเผาบูชา 제일 먼저 무엇을 해야 됩니까? แล้วจำเป็นจะต้องทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
안수를 해야 ต้อง 되는. ทำการวางมือ 성경을 이제 성경의 마태복음에 보면 แต่ถ้าดูในพระคัมภ์มัทธิว 굉장히 이상한 장면이 성경에 기록되어 있어요. จะมีสถานการณ์ที่แปลกอย่างหนึ่งบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ครับ 어느 날 예수님이 세례 요한에게 나오셔요. วันหนึ่งพระเยซูมาหายอห์นผู้ให้บัพติศมา 세례 요한이 깜짝 แล้ว 놀라요. ยอห์นคนนี้เขาก็ตกใจมากครับ 아니 예수님, 내가 당신에게 세례를 받아야 되는데 พระเยซูผมเนี่ยจำเป็นจะต้องรับบัพติศมาจากพระเยซู 어떻게 당신이 나에게 세례를 받으시? พระองค์จะมารับบัพติศมากับผมได้ยังไง 예수님은 하나님과 동등 되시고 เพราะพระเยซูเนี่ยเท่ากับพระเจ้า 짓고 인간을 지은 창조주고 เป็นพระผู้สร้างที่สร้างโลกนี้แล้วก็สร้างอวกาศนี้ 여러분 우리는 하나님 창조된 하나님 말미암아 창조된 사람들인데 เพราะว่าเราเป็นผู้คนที่ถูกสร้างโดยพระเจ้า 여러분 어떻게 창조주가 อย่างเช่นผู้สร้างใช่ไหมครับ 피조물에게 세례를 받을 수 있습니다. ผู้สร้างจะมารับบัพติศมาจากสิ่งถูกสร้างได้ยังไงครับ 그 말이 되는 것이 아니죠. มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ 그래서 요한이 말도 안 됩니다, 예수님. ยอห์นก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับพระองค์ 절대 있을 수 없습니다. เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ 예수님이 그랬어요. 이제 허락하라. ตอนนั้นพระเยซูบอกว่าบัดนี้จงยอมเถิด 이와 같이 하여 모든 의를 이루는 것이 합당하니라. เพราะสมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำตามสิ่งชอบธรรมทุกประการ 예수님이 거기서 뭐라고 얘기하셨냐 하면 ตอนนั้นพระเยซูบอกอะไรครับ 야 이렇게 해야 된다. ต้องทำแบบนี้ 네가 원하지 않지만 허락해라. แม้เธอจะไม่ต้องการแต่บัดนี้จงยอมเถิด 왜냐하면 이렇게 해야지만 모든 의를 이룰 수 เพราะ 있다. ต้องทำแบบนี้เพื่อให้เป็นไปตามความชอบธรรมทุกประการ 그래서 여러분 세례 요한이 요단강에서 예수님에게 세례를 주고 ดังนั้นยอห์นบัพติศมาก็เลยทำการให้บัพติศมากับพระเยซู 여러분 세례 요한 아버지가 제사장이었는데 ซึ่งคุณพ่อของยอห์นเนี่ยเป็นปุโรหิต 옛날에 이스라엘 시대 때 많은 백성의 죄를 씻기 위해서는 ในสมัยก่อนเนี่ยเพื่อที่จะล้างบาปของคนมากมายที่อิสราเอล 사람들이 다 안수를 할 수 없어 대표자인 제사장이 안수를 한 것처럼 จะไม่สามารถวางมือได้กับทุกคน ก็เลยมีปุโรหิตเป็นตัวแทนเพื่อที่จะวางมือ 예수님에게 세례 요한이 안수를 하면서 หลังจากที่พระเยซูเนี่ยรับการวางมือจากยอห์น 어떤 일이 벌어졌냐면 인류의 모든 죄가 예수님에게로 넘어가는 일이 생기게 ตอนนั้นความบาปของมนุษยชาติทั้งหมดก็ถูกย้ายไปที่พระเยซูครับ 여러분 그리고 예수님이 요한복음 1장에 보면 세례 요한이 ถ้าดูในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1นะครับ 세례 요한이 예수님을 보면서 보라 세상죄를 지고 온 하나님의 어린 양이로다라고 얘기해요. วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาทางท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเวสสันดรของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 예수님 봐라. จงดูที่พระเยซูสิ 예수님이 세상죄를 지고 하고 있다. ตอนนี้พระเยซูกำลังแบกบาปของโลก 근데 예수님 세상죄를 지고 한다 이렇게 얘기하지 않고 แต่ไม่ได้บอกว่าพระเยซูเป็นคนแบกบาปของโลกไป 세상죄를 지고 가고 있는 하나님의 어린 양이라고 얘기합니다. แต่บอกว่าเป็นพระเมสสโดของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 여러분 많은 사람들은 그것을 볼 수 없었을 거. ซึ่งคนมากมายไม่ได้เห็นถึงสิ่งนี้ครับ 왜냐하면 그 죄는 눈으로 보이는 것이 아니고 เพราะว่าบาปนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรา 내가 예를 들어서 양을 가지고 왔는데 สมมุติว่าผมพาแพะตัวหนึ่งมา 양의 머리에다 안수했어. แล้วผมทำการวางมือลงบนแพะตัวนี้ 그리고 내 죄를 양에게 넘기면 แล้วผมได้โอนบาปของผมไปให้กับแพะ 제사장만이 알 수 있겠죠. ตอนนั้นมันมีเพียงแค่ปุโรหิตเท่านั้นที่รู้ครับ 다른 사람들은 그 양이 안수를 받은 죄인지 안 받은 죄인지 안 받은 양인지 잘 모르겠죠. คนอื่นเนี่ยจะไม่รู้ว่าแพะตัวนี้เนี่ยเป็นแพะที่รับบาปหรือยังหรือยังไม่ได้รับความบาป 근데 이제 세례 요한은 직접 안수를 했기 때문에 แต่ยอห์นบัพติศมานี้เขาเป็นผู้ที่ทำการบัพติศมา 1장 29절에서 보라 세상죄를 지고 한 하나님의 어린 양이로. ในข้อที่ 29 จึงบันทึกไว้ว่าจงดูพระเวสสันดรของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 그러면서 예수님이 그 죄를 지시고 ในตอนที่พระเยซูแบกบาปของโลก 십자가에 못 박혀 돌아가시게 됩니다. และพระองค์ก็เลยถูกตึงบนไม้กางเขนแล้วก็สิ้นพระชนม์นั่นเองครับ 사실 이 번제단에서 양의 기름이 살라지고 จริงๆแล้วเนี่ยจะมีการเผาไขมันของแกะที่แท่นเครื่องเผาบูชา 피가 발려지고 피가 뿌려지는 것. แล้วก็มีการทาเลือดแล้วก็มีการเทเลือดที่พื้น 우리 죄를 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가신 예수님을 나타내는 거죠. กำลังเปรียบถึงพระเยซูที่ลงมาแล้วก็หลั่งเลือดเพื่อล้างความบาปเพื่อเรา 여러분 잘 기억하시게 되겠습니다. อยากให้พวกคุณจำถึงสิ่งนี้ครับ 아까 읽었던 레위기 4장 4장에 보면 ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เลวีนิติบทที่ 4 ที่พวกคุณอ่านไปเมื่อกี้ 31절에 이런 말이 있습니다. ในข้อที่ 31 จะมีบันทึกไว้แบบนี้ครับ 제사장이 그를 위하여 속죄한즉 그가 사함을 얻으리라. และปุโรหิตจะทำการลบมลทินบาปของเขาและเขาจะได้รับการอภัย 여러분 이 사람이 양을 데리고 와서 ทุกท่านครับคนนี้พาแกะมา 머리에 안수를 하고 แล้วก็ทำการวางมือ
죽이고 แล้วก็ทำการฆ่าแกะตัวนี้ 그다음에 그 양의 기름을 태우고 แล้วก็ทำการเผาไขมันของแกะ 양의 피를 번제단 뿔에 바르고 แล้วก็ทาเลือดของแกะบนเชิงงอน 이렇게 이 하나님이 주신 방법대로 하면 แล้วถ้าเราทำตามวิธีที่พระเจ้าให้มาทั้งหมด 성경에서 뭐라고 돼 แล้ 있습니까? วในพระคัมภีร์จะบอกว่ายังไงนะครับ 그 사람이 사함을 얻으리라. และเขาจะได้รับการอภัย 이게 굉장히 중요합니다. นี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับ 이렇게 해도 사함을 얻지 못하면 할 이유가 없겠죠. ผมว่าถ้าทำขนาดนี้แล้วยังไม่ได้รับการอภัยนี่คงไม่ต้องมีประโยชน์ 근데 แล้วถูกไหมครับ 하나님은 정하신 이 방법대로 하면 사함을 얻는다는 거예요. แต่ว่าถ้าคุณทำตามวิธีนี้ที่พระเจ้าให้เนี่ยตอนนั้นคุณจะได้รับการอภัย 그러면 죄의 삭은 사망이 เพราะว่าค่าจ้างของความบาปเนี่ยคือความตาย 이 암염소가 แต่ว่าลูกแพ้ตัวเมีย 이 사람에게 죄를 받았고 รับบาปมาจากคนคนหนึ่ง 그래서 때문에 피를 흘렸다면 แล้วก็หลั่งเลือดของมันบนเส้นเครื่องเผาบูชา 그의 죄는 분명히 사함을 받게 될 수밖에 없다는 것이. บาปของคนคนนี้ได้แต่จะต้องถูกชำระล้างนั่นเองครับ 여러분 마찬가지로 เช่นเดียวกันครับ 예수님도 พระเยซูเอง 비록 여러분이 직접 눈으로 보지는 못했지만 แม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เห็นด้วยตาของเราก็ตาม 성경 말씀을 통해서 แต่ผ่านทางพระคำ 예수님이 세례요한이 예수님에게 안수를 하면서 ในตอนที่ยอห์นผู้ให้บัพติศมาทำการวางมือบนพระเยซู 제가 예수님에게 넘어가게 되고 บาปของเขาได้ถูกส่งไปที่พระเยซู 제사장이 세례요한은 예수를 보면서 세상죄를 지은 하나님 어린 แล้วตอน 양이라고 นั้นยอห์นจึงมองไปที่พระเยซูแล้วบอกว่าจงมองดูพระเมสสโปรดของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 이 방송을 듣는 여러분의 모든 죄는 어디에 있습니까? ดังนั้นบาปของพวกคุณทุกท่านที่กำลังฟังการบรรยายของผมอยู่นี่อยู่ที่ไหนครับ 성경은 여러분의 죄가 예수님에게 넘어갔다고 ตอน 얘기합니다. นั้นเนี่ยในพระคัมภีร์เขียนว่าบาปของคุณถูกส่งไปที่พระเยซูแล้วครับ 또 여러분의 마음에 있다고 생각하십니다. แต่ถ้าคุณยังคิดว่าบาปของคุณยังอยู่ในจิตใจของคุณ 죄는 예수님에게 넘어갔고 จริงๆความบาปของคุณเนี่ยถูกส่งไปที่พระเยซูแล้ว 그는 죄의 삭슨 사망이라는 법에 의해서 และตามกฎที่ว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย 십자가에 못 박혀 돌아가시게 พระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชน 그 피를 흘리시게 됨으로 แล้วก็หลั่งพระโลหิตของพระองค์ 여러분 이렇게 하면 죄사장이 죄를 사한 적 사함을 얻는 것처럼 ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยปุโรหิตจะทำการลบมลทินบาปและเขาจะได้รับการอภัย 여러분들도 사함을 얻게 되는 것입니다. พวกคุณก็จะได้รับการอภัยเช่นเดียวกันครับ 여러분 이렇게 한번 생각해 보세요. พวกคุณลองคิดดูแบบนี้นะครับ 여러분 제가 있는데 อย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมมีความบาป 예를 들어서 저에게 빚이 굉장히 많다. อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าผมมีหนี้เยอะมากครับ 10 밀리언이 있다. สมมุติว่าผมมีหนี้10 ล้าน 여러분 그러면 굉장히 큰 문제겠죠. ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นปัญหาก้อนใหญ่มากใช่ไหมครับ 밀리언이면 한국 돈으로는 이제 100억. ถ้า10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถ้าเทียบกับเงินไทยก็ประมาณสัก300 ล้านบาท 네, 굉장히 많은 돈이죠. เป็นเงินก้อนใหญ่มากเลยถูกไหมครับ 근데 여러분 แต่ว่าทุกท่านครับ 저는 걱정하지 않는 거예요. แต่ผมไม่เป็นห่วงอะไรเลย 왜냐하면 เพราะว่า 내 은행에 ในบัญชีธนาคารของผม 1 빌리언 달러 มีเงินประมาณ1,000 ล้านดอลลาร์ 실제로 없습니다. 저는 คือความจริงไม่มีนะครับ 실제로 그런 부자가 아닙니다. ผมไม่ใช่เป็นเศรษฐีขนาดนั้นนะครับ 예를 들어서 ยกตัวอย่างเช่น 여러분 내가 빚이 10 밀리언이 있는데 สมมติว่าผมมีหนี้อยู่10 ล้านดอลลาร์ 빚이 그렇게 있지만 은행에 그보다도 훨씬 많은 100배 많은 돈이 있다면 แต่ถ้าสมมติว่าในธนาคารของผมมีเงินที่มากกว่าหนี้ของผมประมาณ100 เท่า 그럼 제가 걱정을 하겠습니까? แท้ผมจะกังวลไหมครับ 걱정 안 하죠. ผมไม่ต้องกังวลเลยครับ 전화해서 돈 보내세요. 이러면 한순간에 빚이 끝나겠죠. ผมว่าถ้าผมโทรไปที่ธนาคารแล้วก็บอกว่าเอ้ยส่งเงินหน่อยครับก็จบ 여러분이 빚이 크다면 걱정하겠지만 ถ้าสมมติว่าคุณมีหนี้เยอะเนี่ยคุณก็จะกลัว 은행에 있는 돈이 여러분 마음에 더 크다면 여러분이 걱정할 필요가 없겠죠. แต่ถ้าสำหรับคุณแล้วเงินที่อยู่ในธนาคารมันใหญ่กว่า ตอนนั้นคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับ 예를 들어서 저에게 1,000불의 빚이 있다고요. ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมมีหนี้ 1,000 ดอลลาร์ 밀리언에 비하면 진짜 작은 돈이. ถ้าเทียบกับเงิน10 ล้านดอลลาร์เนี่ยมันก็น้อยมากเลย 원래 작은 돈이 아니지만 10 밀리언에 비하면 굉장히 작은. ซึ่ง 1,000 ดอลลาร์ก็ไม่ใช่เงินก้อนเล็กนะครับแต่ถ้าเทียบกับ10 ล้านดอลลาร์มันก็น้อย 은행에 내가 아무것도 없다면 ถ้าสมมติสำหรับผมแล้วในธนาคารไม่มีสักบาทเดียว 저는 엄청나게 걱정되고 엄청나게 힘들 거겠죠. ผมก็คงจะกังวลแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยถูกไหมครับ 여러분 무슨 말인지 이해가십니까? พวกคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ 여러분 내가 얼마나 큰 빚을 가지고 있는 게 중요한 게 아니라 มันไม่ใช่สำคัญว่าคุณมีหนี้มากขนาดไหน 내가 이 빚을 얼마나 갚을 능력이 있는지가 훨씬 แต่ความสามารถของคุณที่จะสามารถชำระหนี้ได้นี่มันสำคัญกว่า 여러분 내가 아무리 빚이 많아도 แม้ว่าคุณจะมีหนี้มากขนาดไหน 빚을 갚을 수 있는 훨씬 더 큰 능력이 있다면 ถ้าสมมติว่าคุณมีความสามารถที่ใหญ่กว่าที่สามารถชำระหนี้ได้
걱정하지 않을 ผ 것입니다. มจะไม่ต้องกังวลเลยครับ 여러분, 나는 오늘 여러분에게 여러분 죄를 막 지어도 된다고 얘기하는 게 วัน 아니에요. นี้ผมไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะให้พวกคุณทำบาปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 여러분 마음에 무엇이 큽니까? แต่ว่าสำหรับจิตใจของคุณอะไรมันใหญ่กว่าครับ 여러분이 지은 죄가 더 บา 큽니까? ปที่คุณทำมันใหญ่กว่าหรอครับ 그 죄를 씻으시는 예수의 능력이 훨씬 หรือ 큽니까? ว่าความสามารถของพระเยซูที่สามารถล้างบาปได้นี่มันใหญ่กว่าครับ 여러분, 많은 사람들은 예수님을 만났지만 ผู้คนมากมายได้พบกับพระเยซูครับ 아직까지 여전히 그 마음의 죄 때문에 고통하고 แต่เขากลับทุกข์ทรมานเพราะความบาปที่อยู่ในจิตใจของตัวเองครับ 왜 그렇습니까? รู้ไหมครับทำไม 예수님의 능력이 เพราะ 없어서입니까? พระเยซูไม่มีความสามารถหรือเปล่าครับ 예수님의 능력이 여러분의 죄를 씻을 수 있는 충분히 씻을 수 있는 능력이 안 되기 เพราะ 때문에 ว่าพระเยซูมีความสามารถไม่พอที่จะล้างบาปของพวกคุณหรือเปล่าครับ 그렇지 않습니다. มันไม่ใช่ครับ 여러분 예수님은 여러분이 어떤 죄에 빠져도 ถึงแม้ว่าพวกคุณจะจมลงไปในความบาปแบบไหนก็ตาม 여러분을 능히 구원하실 수 있는 구세주이고 พระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดที่จะสามารถช่วยคุณได้ 예수님 만왕의 왕이시고 พระเยซูเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ 만주의 주시고 เหนือพระเจ้า 여러분의 어떤 죄를 씌어서 여러분을 능히 그 죄에서 건지실 수 있는 능력이 있으시다는 พระองค์ทรงมีความสามารถที่จะสามารถล้างบาปของคุณแม้ว่าจะเป็นบาปใดก็ตาม 빚이 있습니다. ถึงแม้คุณจะมีหนี้มากมายขนาดไหน 보다 더 큰 빚이 은행에 있다면 여러분 절대 걱정하지 않을 แต่ถ้าคุณมีเงินที่มันก้อนใหญ่กว่านั้นอยู่ในธนาคารคุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเลยครับ 거라고 괴로워하지 않을 것이 คุณไม่จำเป็นจะต้องทุกข์ทรมานเลยว่าฉันมีหนี้ 빚이 없는 게 아니라 มันไม่ใช่ว่าไม่มีหนี้ครับ 해결할 수 있는 능력이 있기 때문에 แต่เพราะว่าคุณมีความสามารถพอที่จะสามารถกำจัดหนี้ได้ 여러분 예수님은 พระเยซูในตัวของพวกคุณ 여러분의 죄의 문제를 해결하시는 เป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาความบาปในใจของพวกคุณครับ 예수님을 만났지만 ถึงแม้มีผู้คนมากมายที่ได้พบกับพระเยซู 아직까지도 죄에서 허덕이고 있습니다. แต่ว่ายังวุ่นวายอยู่ในความบาปอยู่ 왜 그렇습니까? เพราะอะไรครับ 예수님이 그 죄를 씻은 능력이 없어서가 ไม่ 아니라 ใช่เพราะว่าพระเยซูไม่มีความสามารถในการล้างบาปนะครับ 예수님이 내 모든 죄를 씻어 주셨다는 걸 믿지 못하기 때문에 แต่เพราะว่าเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าพระเยซูล้างบาปของเขาไปทั้งหมดแล้ว 이게는 이 모든 죄를 능히 씻어 주신 예수님이 계시구나. อ๋อสำหรับฉันเนี่ยมีพระเยซูที่สามารถล้างบาปให้พวกเราได้ทั้งหมด 예수님이 십자가에서 흘린 피는 พระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งบนไม้กางเขน 어떠한 죄라도 능히 씻을 수 있는 능력이 있구나. มีความสามารถที่จะล้างบาปได้แม้จะเป็นบาปใดๆก็ตาม 다음에 예수님의 보혈이 훨씬 크다면 ถ้าสมมติว่าพระโลหิตของพระเยซูยิ่งใหญ่ในใจของคุณ 절대 죄에 빠져서 허덕이지 않을 คุณ 것입니다. จะไม่สามารถจมอยู่ในความบาปและวุ่นวายอยู่กับความบาปได้ 여러분의 마음에 무엇이 큽니까? แต่ในจิตใจของคุณอะไรมันยิ่งใหญ่กว่าครับ 죄를 지은 여러분입니까? ตัวของพวกคุณที่ทำบาปหรือเปล่าครับ 여러분의 죄를 씻어 주시는 예수님의 능력입니까? หรือว่าเป็นความสามารถของพระเยซูที่ล้างบาปของพวกคุณครับ 여러분 성경에 보면 ถ้าพวกคุณดูในพระคัมภีร์ 요셉의 이야기가 จะมีเรื่องราวของโยเซฟครับ 요셉은 요셉의 형들과 요셉의 형들이 요셉을 시기했죠. พี่ชายของโยเซฟจะอิจฉาโยเซฟถูกไหมครับ 그래서 요셉의 형들이 어느 날 서로 자기들끼리 이제 계획을 짜서 요셉을 이제 팔아버렸죠. วันหนึ่งกลุ่มพวกพี่ชายเนี่ยเขาก็คือวางแผนกันแล้วก็ขายโยเซฟไป 요셉은 애굽에 팔려서 굉장히 많은 어려움을 겪고 ซึ่งโยเซฟเนี่ยเขาถูกขายไปที่อียิปต์แล้วก็พบกับความยากลำบากมากมาย 감옥까지 가게 돼요. สุดท้ายเข้าเรือนจำด้วยซ้ 여러분 모르겠어요. ำผมไม่รู้ครับ 그런데 저는 제가 이렇게 요셉의 생애를 보면서 และถ้าสมมติในตอนที่ผมมองชีวิตของโยเซฟเนี่ย 요셉이 굉장히 마음이 고통스러웠을 거라. ผมรู้สึกได้ว่าโยเซฟคงทุกข์ทรมานในจิตใจเป็นอย่างมากครับ 감옥에서 술 맡은 관원장의 꿈을 해석해 줘. ตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำเขาไปแก้ความฝันให้กับพนักงานน้ำองุ่น 술 맡은 관원장이 얘기해요. แล้วก็ไปบอกกับพนักงานน้ำองุ่นว่า 여기에 올만한 일을 한 사람이 하지 않았다. ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ต้องทำผิดอะไรถึงต้องติดคุก 억울합니다. ฉันเนี่ยไม่ได้ผิด 혹시 당신 나가서 잘 되면 ถ้าสมมติท่านออกไปแล้วก็มีความสุข 저를 기억해서 이곳에서 빼주세요. ขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้าและให้ข้าพเจ้าออกจากที่นี่ 장면이 나옵니다. คือมันจะมีฉากนี้ครับ 그리고 만 2년 후에 แล้วก็เป็นเวลา2ปีเต็ม 요셉이 감옥에서 나와서 바로의 꿈을 해석하면 โยเซฟออกมาจากเรือนจำแล้วก็มาแก้ความฝันให้กับฟาโรห์ 애굽의 총리가 되게 돼. แล้วก็ขึ้นเป็นผู้ปกครองของอียิปต์ 그 요셉이 결혼해서 아들을 낳게 돼. แล้วโยเซฟเขาก็แต่งงานแล้วก็มีลูก 아들을 낳을 때 아들의 이름을 므낫세라고. ตอนที่เขามีลูกเนี่ยเขาตั้งชื่อลูกชายของตัวเองว่ามานัสเส 므낫세의 뜻은 잊어버리라는 뜻이에요. ซึ่งความหมายของคำว่ามานัสเสเนี่ยแปลว่าลืมเลือน 애굽에서 했던 모든 일과 네하비의 집을 잊어버렸다라고 เพ 얘기해요. ราะว่าพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าลืมความยากทั้งปวงและบรรดาพงศ์พันธุ์ของบิดาเสีย 감옥에 있을 때만 해도 형편의 마음이 많이 매여 เพ 있었는데 ราะในตอนที่โยเซฟอยู่ในเรือนจำเนี่ยจิตใจของเขาก็จมอยู่ในสถานการณ์ของเขา 그가 감옥에 나와서 그것이 언젠지는 잘 แต่ใน 모르겠지만 ตอนที่เขาออกมาจากเรือนจำแล้วตอนไหนไม่รู้ 그가 아들을 낳았을 때 그의 마음은 이미 소망으로 가득 차 있는 걸 แต่ในตอนที่เขามีลูกชายเนี่ยสามารถรู้ได้เขาว่าจิตใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความหวัง 아, 내가 아버지 집을 다 잊어버렸다. ว่าฉันเนี่ยลืมบรรดาพงศ์พันธุ์ของพ่อ 그리고 เสีย 이제 나중에 이제 많은 일이 있지만 형들을 만나게 แล้วตอน 돼. หลังก็เกิดเรื่องราวมากมาย ซึ่งเขาก็ได้พบกับพี่ชายของเขาครับ 형들을 만나서 뭐라고 แล้ว 얘기하냐? ตอนที่เขาเจอกับพี่ชายเขาเป็นยังไงครับ 늘
이제 형들 앞에 자기의 모습을 드러낸 หลังจากที่เขาเปิดเผยตัวเองต่อหน้าพี่ 형들 나를 애굽에 팔았으므로 근심하지 마세요. 한탄하지 마세요. ๆก็บอกว่าพวกพี่ๆไม่ต้องเสียใจเลยที่ขายเรามาที่อียิปต์ 하나님이 우리의 생명을 보호하시려고 당신을 앞서 나를 보내셨나요? เพื่อที่พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของพวกเราพระเจ้าก็เลยส่งฉันมาที่นี่ล่วงหน้าก่อนพี่ 당신들이 아니라 하나님입니다. ๆผู้ที่ส่งฉันมาที่นี่ไม่ใช่พวกพี่ๆแต่เป็นพระเจ้า 창세기에서 요셉이 형들에게 여러 번 그렇게 이야기하는 것을 볼 수 있어요. ซึ่งเราสามารถเห็นได้ว่าในปฐมกาลเนี่ยโยเซฟพูดแบบนี้กับพี่ชายถึงหลายครั้ง 여러분 요셉은 형들에 대해 원망했을 거예요. คิดว่าโยเซฟเขามีคำกล่าวโทษต่อพี่ๆไหมครับ 형들을 미워했을 거예요. He probably hated his brother. 그런데 เขาก็คงเกลียดชังพี่ๆเหมือนกัน 하나님의 섭리를 발견하면서 แต่วันหนึ่งในตอนที่เขาเห็นพระประสงค์ของพระเจ้า 요셉의 마음에 있는 미움이나 요셉의 마음에 있는 증오가 다 사라진 것을 볼 수. ความเกลียดชังและความแค้นใจที่อยู่ในจิตใจของโยเซฟมันหายไปทั้งหมดครับ 그리고 형들이 요셉이 형들을 만났을 때 และในตอนที่พวกพี่ชายมาเจอกับโยเซฟ 제일 먼저 형들 이거 형들이 한 거 아니에요. สิ่งแรกที่เขาพูดคือสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่พี่ทำ 하나님이 하신 แต่เป็นสิ่ง 거예요. ที่พระเจ้าทรงท 우리 생명을 살리기 위해서 하나님이 이 모든 일을 하신 ำพระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยชีวิตของพวกเรา 심하지 마세요. พี่ไม่ต้องกังวล 탄하지 마세요. พี่ไม่ต้องโทษตัวเอง 여러분 요셉은 예수님의 그림자인데 โยเซฟเนี่ยเป็นเงาของพระคริสต์ 어떤 일을 하냐면 죄를 용서해 준 일을 하는 거예요. ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ในการให้อภัยความบาป 형들 걱정하지 마세요. พี่ๆไม่ต้องกังวลเลย 또 하나님이 하신 거예요. สิ่งนี้พระเจ้าเป็นผู้ที่ปฏิบัติ 했다고 하지 마세요. อย่าบอกว่าตัวเองเป็นคนทำ 마음에 괴로워하거나 근심하지 마세요. อย่ามีความกังวลหรือความกลัวในจิตใจเลย 요셉은 형들에게 아주 이렇게 간절하게 โยเซฟเขาพูดขอร้องกับพี่ 형들이 잘못이 아니다. ๆบอกกับพี่ๆว่าไม่ใช่ความผิดของพี่ 버렸다. ว่าผมเนี่ยลืมไปหมดแล้ว 그래서 용서를 형들에게 주는 모습을 볼 수 และ 있어요. เราสามารถเห็นได้ว่าโยเซฟก็คือให้อภัยพวกพี่ทั้งหมดครับ 여러분 그런데 แต่ว่า 형들은 어떻게 했습니까? พวกพี่ๆล่ะครับเป็นยังไง 여러분 예를 들어서 테리 목사님 있는데요. ยกตัวอย่างเช่นข้างๆผมคืออาจารย์เทอรี่ 내가 테리 목사님에게 잘못을 했어. 시계를 잊어버렸어. สมมุติว่าผมเคยทำผิดกับอาจารย์เทอรี่ผมทำนาฬิกาของเขาหาย 그럼 테리 목사님 굉장히 그거 우리 아버지가 물려주신 건데. แล้วอาจารย์เทอรี่ก็จะบอกว่าโอ้ยนี่มันของตกทอดจากคุณพ่อของฉัน 테리 목사님 미안해요. 내가 그건 잠깐 하고 한다는 거 어디 하는지 까먹어 โอ้ 잊어버렸어. อาจารย์เทอรี่ผมขอโทษนะครับผมเผลอใส่แล้วผมก็ไม่รู้ไปทิ้งไว้ที่ไหน 시계는 귀한 거라서 뭐 살 수도 없고 구할 수도 ซึ่งนาฬิกานั้นเนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีค่าจะให้ไปซื้อหรืออะไรก็ไม่ได้ 그렇다고 내가 시계 잊어버렸다 저를 뭐 죽이겠어요. แล้วถ้าผมทำนาฬิกาหายเขาจะมาฆ่าผมหรือยังไงก็คงไม่ใช่ 그 테리 목사님 생각 아이고 알았어요. อาจารย์เทอรี่ก็บอกว่าโอเค 잊어버려요. ก็ลืมไปเถอะครับ 고마워. ผมขอบคุณมากครับ 여러분 테리 목사님에게 내가 잘못을 สม 했는데 มุติว่าผมเป็นคนทำผิดต่ออาจารย์เทอรี่ 테리 목사님 용서해 주면 용서가 됩니까? ถ้าสมมติว่าอาจารย์เทอรี่ให้อภัยได้ไหมครับ 되죠. อภัยได้สิครับ 사람의 용서를 받아야 될 필요 ผมไม่ต้องไปรับการอภัยจากคนอื่น 테리 목사님 날 용서해 주면 용서가 ถ้าอา 돼요. จารย์เทอรี่ให้อภัยผมก็คืออภัยแล้ว 반대로 ตรงกันข้ามกัน 요셉의 얘기를 들어보면 ถ้าฟังเรื่องราวของโยเซฟ 형들이 요셉을 팔았는데 พี่ๆเนี่ยก็คือขายโยเซฟ 형들이 요셉이 용서하면 용서가 แล้ว 되겠습니까? ถ้าโยเซฟให้อภัยพี่ๆนั้นจะให้อภัยได้ไหมครับ 용서가 되죠. ให้อภัยได้สิครับ 여러분 그 맞습니까? ถูกไหมครับ 자 그런데 แต่ว่า 문제는 뭐냐 하면 ปัญหาก็คือว่า 요셉은 형들을 만나면서도 계속해서 그 일은 하나님이 하신 것이고 형들이 한 것이 아니고 나는 그 일에 대해서 다 잊어버렸다고 얘기. โยเซฟทุกครั้งที่เขาเจอกับพี่ๆเขาก็บอกว่าอ๋อสิ่งนี้เป็นพระเจ้าเป็นคนทำไม่ใช่เป็นพี่เป็นคนทำผมลืมไปหมดแล้วผมให้อภัยแล้ว 성경을 잘 읽어보면 ถ้าพวกคุณลองอ่านพระคัมภีร์อย่างละเอียดเนี่ย 창세기 50장에서 아버지가 돌아가시면 ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่50เนี่ยคุณพ่อของเขาคือเสียชีวิต 형들이 굉장히 마음에 두려움을 แล้วในจิตใจของพี่ๆก็เกิดความกลัวมาก 야 우리가 이제 아버지 돌아가셨는데 요셉이 우리에게 행한 모든 악을 갚지 않겠냐. ๆว่าคุณพ่อของเราก็เสียชีวิตแล้วพี่โยเซฟจะมาแก้แค้นกับสิ่งที่เราทำผิดไว้หรือเปล่า 형들이 굉장히 두려워해서 요셉 앞에 나가는 장면이 나와요. ก็เลยเป็นฉากที่พวกพี่ๆกลัวแล้วก็ออกไปหาโยเซฟ 여러분 형들은 요셉은 형들을 용서하지 않았습니까? จริงๆโยเซฟให้อภัยพี่ๆแล้วถูกไหมครับ 용서했죠. ให้อภัยแล้วครับ 왜 형들은 두려워하고 있어? แล้วทำไมพี่ๆยังเกิดความกลัวล่ะครับ 했는데 왜 두려워하고 있어? ให้อภัยแล้วแต่ทำไมยังกลัวอยู่ล่ะครับ 왜냐하면 เพราะว่า 여러분 마음에 ในจิตใจของพวกคุณ 하나님의 마음이 크면 ถ้าในจิตใจของพวกคุณมีจิตใจของพระเจ้าที่ใหญ่กว่า 여러분의 마음이 더 작아지는 ตอนนั้นจิตใจของคุณจะเล็กลง 여러분 구원이 크면 ถ้าพวกคุณมีความรอดยิ่งใหญ่ 여러분의 마음이 더 크면 ถ้าพระเยซูยิ่งใหญ่อยู่ในใจของพวกคุณ 여러분 도우시고 함께하신 마음이 หรือ 크면 ว่าจิตใจที่พระเยซูช่วยแล้วก็อยู่กับพวกเรามันใหญ่กว่า 때가 와도 ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามา 부족함이 와도 ถึงแม้จะมีความอ่อนแอเข้ามา หรือว่าจะมีความผิดพลาดเข้ามาหรือ
รือว่าจะมีความยากลำบากเข้ามา 우리 얼마든지 이겨낼 수 있는 เราสามารถเอาชนะได้ทุกเมื่อครับ 맞아 난 죄가 있지만 ใช่ฉันเป็นคนที่มีความบาป 예수님이 다 씻어주셨지 แต่พระเยซูล้างบาปให้เราหมดแล้ว 그래서 여러분은 그 안에서 이런 자유를 누릴 수 있는 นั้นพวกเราสามารถเป็นอิสระอยู่ภายในสิ่งนี้ได้ครับ 근데 형들은 แต่ว่าพวกพี่ 자기들이 잘못한 것이 있었는데 ๆมีความผิดที่ตัวเองทำ 용서를 했지만 แม้โยเซฟจะให้อภัยพวกเขาแล้ว 그 마음에 요셉의 용서보다는 자기의 마음들이 더 컸던 แต่ในจิตใจของเขานั้นมีจิตใจของตัวเองใหญ่กว่าการให้อภัยของโยเซฟ 요셉이 용서를 했지만 ดังนั้นแม้ว่าโยเซฟจะให้อภัยแล้ว 내 마음은 죄인이라고 얘기해서 แต่จิตใจของตัวเองจะพูดว่าตัวเองเป็นคนบาป 여전히 죄 속에서 살아가는 และก็ยังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความบาปครับ 여전히 두려워하고 ยังใช้ชีวิตด้วยความกลัว 요셉이 날 죽이면 어떻게 할까 ถ้าโยเซฟฆ่าฉันจะทำยังไงดี 우리가 복수하면 어떻게 ถ้าโยเซฟมาแก้แค้นกับพวกเราทำยังไงดี 할까 잘해야 돼 เราจะต้องทำดีๆกับโยเซฟนะ 두려워하고 ก็มีความกลัว 왜 그렇게 ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ 자기 마음이 더 큰 เพราะว่ามีจิตใจของตัวเองที่ใหญ่กว่า 여러분 예수님은 십자가에 못 박혀서 모든 죄를 พ 씻었어요 ระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนและล้างบาปให้พวกเราทั้งหมดแล้วครับ 마음에 죄가 있다는 것은 การที่ในจิตใจของพวกคุณยังมีความบาปอยู่ 진짜 죄가 있는 것이 아니라 มันไม่ใช่ว่ามีความบาปอยู่จริงๆครับ 죄를 사하신 예수님 마음보다 여러분의 마음이 여러분에 더 크기 때문에 แต่จิตใจของพวกคุณที่คิดว่าตัวเองมีบาปนั้นใหญ่กว่าจิตใจของพระเยซู 십자가에 못 박혀 돌아가시 않으셨습니까? พระเยซูไม่ได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนและไม่ได้สิ้นพระชนม์หรอครับ 죄를 위해서 피를 흘리지 พระ 않으셨습니까? เยซูไม่ได้หลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อบาปของพวกเราหรอครับ 모든 일을 이루시지 พระ 않으셨습니까? เยซูไม่ได้สำเร็จทุกๆอย่างแล้วหรอครับ 뭐 일을 완벽하게 하시지 พ 못하셨습니까? ระเยซูไม่ได้ทำงานทุกอย่างอย่างสมบูรณ์หรอครับ 여러분들이 죄가 있어야 될 이유 มันไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณต้องมีความบาปอีกต่อ 나는 ไป 여러분의 마음을 크게 여겨서 มันซาจานชอบให้ถือว่าจิตใจของตัวเองนั้นเป็นใหญ่ 마음에 여러분의 죄가 있다는 그 마음을 더 크게 보이게 하는 ทำให้จิตใจที่รู้สึกว่าตัวเองมีความบาปนั้นใหญ่อยู่ในจิตใจของพวกคุณ 여러분 번제단에 가서 ให้พวกคุณไปที่แท่นเครื่องเผาบูชา 제물에 피를 흘리고 แล้วก็หลั่งเลือดของเครื่องเผาบูชา 뿔에 바르고 แล้วก็เอาเลือดนั้นทาบนเชิงงอน 피를 태우면 แล้วก็เผาไขมัน 그 사람은 그가 느낌이 어떻든 죄가 사해지는 ตอนนั้นถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะรู้สึกยังไงบาปของเขาก็จะถูกลบล้างไปแล้วครับ 예수님 여러분에서 피를 흘리 십자가에 뭐 죄를 세례온을 받으셨고 พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วก็ล้างบาปของพวกคุณหมดแล้ว 뛰셨고 แล้วก็ถูกตรึงบนไม้กางเขน 죄의 싹슨 사망이 있던 피를 흘리셨기 แล้วก็หลั่งเลือดเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย 저는 여러분의 죄가 완벽하게 씻어졌다고 이 시간 이야기하고 ณ 싶습니다. เวลานี้ผมอยากจะมาบอกกับทุกคนว่าบาปของคุณนั้นจบลงอย่างสมบูรณ์แล้วครับ 예수의 마음을 크게 받아들일 수 있게 되길 ผมหวังว่าพวกคุณจะสามารถรับจิตใจของพระเยซูมาได้ยิ่งใหญ่กว่าจิตใจของตัวเอง 다음 ครับ 시간에 또 다른 이야기로 더 여러분에게 설명을 드리도록 하겠습니다. แล้วช่วงเวลาคาบเรียนถัดไปเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องอื่นๆ กับพวกคุณต่อครับ ขอบคุณมากครับ